ยิ้มนะครับผัดไทยปูก็ต้องมีเลยแต่ที่อยากได้แซ่บๆนะครับก็มีปลาหมึกไข่ย่างนะครับน้ำจิ้มแซ่บๆไม้ละ15 บาทเท่านั้นเองนะครับมีไม้ละ20 บาทนะครับแล้วก็มีเนื้อหมึกไม้ละ10 บาทด้วยนะครับใครที่ชอบตำชอบยำนะครับร้านแซ่บสุดก็มีทั้งตำและยำในร้านเลยซื้ออาหารแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อน้ำผลไม้นะครับน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับน้ำแตงโมปั่นหวานหอมชื่นใจนะครับเดินไปไหนก็มีพิซซ่านะครับแป้งหนานุ่มกินโอ้โหนะครับคือละ25 บาทเท่านั้นเองเลยไปก็มีร้านลูกชิ้นปิ้งฮาลาลนะครับก็มีลูกชิ้นหลากหลายเมนูให้เลือกทานนะครับเหมาะสำหรับทุกๆท่านเลย